ขั้นตอนการร้องทุกข์ของลูกจ้างขั้นตอนที่1ลูกจ้างเรียกร้องสิทธิ์ของตนอันเนื่องมาจากการฝ่าฝืนกฎหมายแรงงานของนายจ้างได้โดยลูกจ้างนำคดีไปฟ้องศาลแรงงานลูกจ้างยื่นคำร้องทุกข์ต่อพนักงานตรวจแรงงานขั้นตอนที่2การยื่นคำร้องทุกข์ของลูกจ้างหรือทายาทยื่นคำร้องทุกข์ตามแบบที่อธิบดีกำหนดยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานในท้องที่ที่ลูกจ้างทำงานอยู่หรือที่นายจ้างมีภูมิลำเนาหรือท้องที่ที่ลูกจ้างมีภูมิลำเนาอยู่ก็ได้ขั้นตอนที่3การพิจารณาคำร้องทุกข์ของพนักงานตรวจแรงงานเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนายจ้างลูกจ้างและพยานโดยเร็วรวมทั้งการรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องด้วยเมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วต้องมีคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินหรือยกคำร้องทุกข์ของลูกจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งการรวบรวมข้อเท็จจริงและการมีคำสั่งต้องกระทำให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับแต่วันรับคำร้องทุกข์ไว้ดำเนินการถ้าไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน60วันให้ขอขยายระยะเวลาต่ออธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดโดยขอขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน30วันขั้นตอนที่4การยุติขอร้องทุกข์ระหว่างสอบสวนข้อเท็จจริงลูกจ้างสละสิทธิการเรียกร้องทั้งหมดลูกจ้างสละสิทธิเรียกร้องแต่บางส่วนโดยนายจ้างยินยอมจ่ายมันบางส่วนแก่ลูกจ้างนายจ้างยินยอมจ่ายเงินทั้งจำนวนแก่ลูกจ้างบทกำหนดโทษกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นกฎหมายที่มีบทลงโทษทางอาญานายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามขั้นต่ำปรับไม่เกิน 5,000 บาทจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ